คิวเกมเมอร์เราอยู่ในเซิร์ฟ mc-sin.net นะครับใครอยากเล่น IP อยู่ใต้คลิปนะครับผมต้องรีบจบแล้วเดี๋ยวมันเกิน10 นาทีแต่คลิปมันจะยาวนะครับไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวดังไม่อยากพูดเยอะไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเห็นแม่โมเมนต์แล้วอยากจะเบิร์นเลยเกินนาทีเดี๋ยวเกินนาทีเกิน10 นาทีรีบจบเร็วผมต้องรีบจบทุกคนไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ลงตาแน่นะอุ้ยแพ้ว่ะแพ้นะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ด้วย